ครับเชิญนั่งเลยครับคุณอิน สวัสดีครับ สวัสดีคุณอินอีกครั้งหนึ่งด้วยครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมกิจจากชาร์กแทงออนไลน์นะครับวันนี้ครับเป็นพรีเมียมคอลลาบอร์เรชั่นซึ่งมันพูดถึงเรื่องของการคอลแลบร่วมกันอยากให้คุณอินเนี่ยเริ่มต้นปูพื้นฐานให้ฟังหน่อยครับว่าพอเราพูดถึงเรื่องของการคอลแลบแล้วมีคำว่าพรีเมียมด้วยเนี่ยมันดูยุ่งยากซับซ้อนจังเลยครับถ้าอธิบายเรื่องนี้ง่ายๆเนี่ยขอนิยามคำว่าพรีเมียมก่อนก็ได้ครับว่าคำว่าพรีเมียมในมุมธุรกิจเนี่ยมันจำเป็นว่าจะต้องเป็นของแพงเข้าถึงยากหรูหราอย่างเดียวเท่านั้นไหมครับมันก็แล้วแต่คำจำกัดความของพรีเมียมนั้นๆใช่ไหมครับสำหรับอินคือถ้าเราจะเล่นเกมพรีเมียมอันดับแรกเราคงต้องถามตัวเองก่อนว่าเราทำธุรกิจที่อยู่ในเซกเมนต์ไหนนะฮะคือเราอยู่ในพรีเมียมเราอยู่ในมาสทีชหรือว่าเราอยู่ในแมสเลยแบบเนี้ยก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนแต่ว่าถ้าเกิดกลับมาตอบคำถามว่าเราคำว่าพรีเมียมในนิยามของเรามันคืออะไรรู้สึกว่ามันก็คือการ deliver ประสบการณ์ที่ดีแล้วกันให้กับลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ product อย่างเดียวอาจจะเป็นในเรื่องของ service ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ brand experience อย่างเช่นstore ที่สวยเข้าไปแล้วได้บริการที่ดีอย่างเงี้ยก็นับเป็นหนึ่งในพรีเมียมที่ดีเหมือนกันเนี่ยครับครับเมื่อกี้เล่าแบบนี้ก่อนดีกว่าครับจริงๆให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือการคอลแลบเนี่ยให้คิดว่ามันคือการแต่งงานทางธุรกิจการแต่งงานทางธุรกิจเหมือนถ้าเราเคยดูซีรีส์เนี่ยมันก็คือการที่แบบฉันจะแต่งงานกับตระกูลเธอเพื่อออกมาเพื่อผลประโยชน์สักอย่างหนึ่งน่าจะเคยเห็นกันทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปแต่งงานเนี่ยเราน่าจะต้องทำอีกว่าก่อนที่จะเข้าไปพูดถึงเรื่องคอลแลบเนี่ยน่าจะต้องกลับมาเฮลเช็คที่ธุรกิจของเราก่อนว่าพร้อมหรือยังสำหรับมาร์เก็ตติ้งแคมเปญของการคอลแลบอย่างเงี้ยอีคิดว่าอยากให้ทุกท่านเริ่มจาก3ข้อง่ายๆก่อนก็ได้3ข้อครับในการเช็คตัวเองว่าจริงๆเราธุรกิจฉันพร้อมหรือเปล่าอันดับแรกก็คงไม่พ้นเรื่องของ branding นะครับ branding หมายความว่าทุกอย่างที่เป็น touch point ที่เจอกับลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น product เองเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือต้องเป็น top of mind product head eye ก่อนอันนี้สำคัญมากเลยก่อนที่จะไปคอลแลบก็คือถ้าพูดถึงธุรกิจคุณอะไรคือสินค้าแรกที่เขาจะจำได้ อันนี้สำคัญเพราะว่าต้องเข้าใจว่าในตลาดปัจจุบันเนี่ยคู่แข่งเยอะมากนะครับแล้วก็มีเพลเยอร์เยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องมี top of mind ของคุณก่อนมันจะไม่เหมือนช่องเมื่อ5 หรือ 10 ปีที่แล้วนะที่1 house หรือว่า1แบรนด์อยากขายทุกอย่างเคยเห็นนะฮะธุรกิจเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะชอบ one stop service เข้าไปในร้านอาหารร้านหนึ่งกินได้ทั้งข้าวกินได้ทั้งหวานมีเครื่องดื่มอีก300-400 เมนูอย่างนั้นอ่ะคนชอบแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่รีเทลก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้พื้นที่เช่าก็เล็กลงแพงขึ้นต่างๆมันก็บีบให้คนเป็น specialty มากขึ้นหมายถึงว่าถ้าสังเกตเดี๋ยวนี้ร้านอาหารร้านหนึ่งอาจจะไม่ต้องขายทุกคูซีนละอาจจะขายแค่เวียดนามฉันเก่งเวียดนามฉันเก่งก๋วยเตี๋ยวเรือฉันเก่งแค่เครื่องดื่มประเภทนมอย่างเงี้ยก็คือมี top of mind ก่อนนะครับ2ก็คงเป็นเรื่องของmarketing อันนี้อยากให้เช็คเราโน้ตไว้นิดนึงก็คือเรื่องของ marketing คือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณมี product ที่ดีแล้วนะครับก็ต้องถามว่าแล้วมีการทำ marketing ที่สามารถส่งต่อไปบอกให้กับกลุ่มลูกค้าหรือยังนะครับ marketing ในที่นี้ก็อาจจะรวมไปถึง communication ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกว่าไม่งั้นมันจะเป็นอีกหนึ่งในเรียกว่าอะไรเนี่ยเงื่อนไขในการเลือกคอลแลบแล้วกันเราอาจจะไม่ได้เก่งตรงนี้แต่เราอาจจะหาพาร์ทเนอร์การคอลแลบที่เก่งมาร์เก็ตติ้งก็ยังเป็นไปได้นะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คงจะเป็นเรื่องของ operation ก็คือ operation เราแข็งแรงหรือยังหมายถึงว่าก่อนที่เราจะไปทำ marketing แคมเปญถูกต้องหลังบ้านเราแข็งแรงหรือยังเราพร้อมหรือยังว่าสมมติถ้าเราทำแคมเปญนี้ออกมาเนี่ยยอดขายเราโต2 เท่า 3 เท่าหลังบ้านไม่สะดุดนะ QC Quality Control ต่างๆยังได้ standard เหมือนเดิมนะครับไม่อย่างนั้นการคอลแลบก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เราเสียชื่อเสียงก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมคุ้นคำนี้มันจะมีคำว่าขายดีจนเจ๊งอันนี้น่าจะเกี่ยวในเรื่องของระบบหลังบ้านที่คุณพูดนะครับก็เกี่ยวมากต้องบอกว่าตัวอินเองเนี่ยก็เริ่มจากศูนย์เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอินเองก็เรียกว่าอะไรดีในช่วงยุคแรกๆประมาณ3 ปีแรกที่ทำธุรกิจแล้วกันอินก็จะโฟกัสในเรื่องของ product branding แล้วก็ marketing มากๆหลังบ้านเนี่ยเรียกว่าครูพักประจำนะฮะเรียกว่าขายดีก็เติมคนใช่คำนี้แล้วขายดีก็เติมคนจ้างพนักงานเพิ่มขายดีก่อนด้วยนะแล้วก็มือเป็นระวิงเองด้วยทำเองธุรกิจเองแล้วค่อยเติมคนเราเน้นประหยัดนะฮะเราเน้นว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ sustain ไหมเรา
เดี๋ยวค่อยเติมคน ครับ แต่พอถ้าธุรกิจเรามาถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มมีเบสไลน์หรือมีกลุ่มลูกค้าที่เขากลับมาแล้วอย่างเงี้ยอยากให้ทุกท่านคิดถึงเรื่อง operation ไว้มากๆ มันเป็นสิ่งที่อยู่หลังมากแต่ว่าสำคัญมาก ครับ นะครับอย่างของตอนเนี้ยของอินเองก็คือเราก็คือวาง 5 years plan แล้วก็ปูหลังบ้านสำหรับการเติบโต 5 ปีไปเลย อ๋อหมายถึงว่าปกติเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจแล้วเราเริ่มมีการเซตยอดเซต KPI ใช่ วางวิชั่นของเราแต่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เตรียมเรื่องระบบหลังบ้าน ใช่ นะคุณนี่เนี่ยเห็นภาพแล้วว่าถ้าจะไปแตะยอดขายเท่านี้สมมติเราตีไป100 ล้านเราจะต้องมีระบบหลังบ้านอะไรบ้างประมาณนี้เหรอครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แต่อินก็เข้าใจบอกโอ้โหฉันเพิ่งเริ่มอ่ะฉัน ครั ไม่ บ อยากจะลงทุนหลายล้านหลาย10 ล้านอย่างเงี้ย ครับ ก็จะพูดตรงๆว่าช่วงแรกๆก็ยังไม่ต้องช่วงแรกๆก็ให้รู้ว่าต้องมี ครับ แต่ว่าเราอาจจะเป็นโมเดล trial ก็ได้คือเราลองทำแบรนด์ของเราให้มันเริ่มที่จะติดก่อนให้เรารู้ว่าเริ่มที่จะมีลูกค้าประจำและที่เขากลับมาสั่งอย่างเงี้ยหรือว่าเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราสามารถอยู่ได้โดยที่มันมีเบสไลน์ที่เพียงพอ แล้วเราค่อยวางแผนตรงนี้เป็นสเต็ปถัดไปก็ได้เหมือนกัน ครับโอเคเราครับ ก็คือยกมีแค่ 8 สาขาในกรุงเทพ ทีนี้เนี่ยคำถามคือแล้วเราทำยังไงให้เราเกิดช็อตคัทได้ คนทั่วประเทศไทยได้กินโยก ครับ จะไปนั่งเปิดสาขาจังหวัดละสาขา ก็คงไม่ใช่ใน1-2 ปี ครับ ถูกต้องไหมฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือไปหาdistribution channel ที่มีทั่วประเทศคำตอบก็คือ เซเว่นอีเลเว่น เป็นต้นอย่างเงี้ยครับมันก็การที่เราจับมือกับเซเว่นเนี่ยสิ่งที่เราได้จากการที่เราทำกับเซเว่นแล้วกันก็คือเรา revenue stream โตขึ้นทันทีจาก 8 สาขาสู่ 15,000 สาขา ครับ ทันที ครับ นะครับในขณะเดียวกันแล้วเซเว่นได้อะไร ครับ เซเว่นได้พรีเมียมเซเว่นเนี่ยเป็นdistributor เนอะแปลว่าจริงๆแล้วเขาคือต้องการแบรนด์ต้องการเขาเหมือนแลนด์ลอร์ด ครับ ต้องการแบรนด์ต่างๆ เข้ามาขายอยู่กับเขาใช่ไหมค ครั รับบ แน่นอนว่าการที่เขาได้โยกมาแล้วเขาทำราคาที่มันเป็น entry ที่ง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็สามารถสร้าง wow factor ได้ว่าเฮ้ยเมื่อก่อนทุกคนต้องขับรถมากินโยกที่กรุงเทพ ตอนนี้เข้าเซเว่นซื้อได้ เดี๋ยวนี้ แล้ สาว มารถเข้าได้อยู่เป็นต้นอย่างเงี้ยครับผม ครับก็คือหลักๆคอลแลบตอนแรกแชร์ในเรื่องของแบรนด์เลยว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีการเติบโตสูงมากๆครับเพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่3 ไตรมาสเท่านั้น สามารถสร้างยอดขายได้ถึง100 ล้านบาทอยากให้คุณอินแชร์เบื้องหลังตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับว่า วิธีคิดหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอะไรที่อยู่ๆทำให้มันแบบพุ่งทะยานไป100 ล้านได้ในปีเดียวครับ จริงๆกลับไปที่ข้อหนึ่งเลย คือเรื่องของ Product Product ครับ อินคิดว่าก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเลยเนี่ย Product ต้องดี อันดับแรกคือ Product ต้องดี ไม่งั้นก็จะไม่มีการกลับมาซื้อซ้ำธุรกิจก็จะ sustain ไม่ได้ใช่ไหมครับโยกเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนที่เราพัฒนาเนี่ยโอ้โหเราเรียกกันเองหลังบ้านว่าทาร์ตไข่มิชลิน เพราะว่าเราใช้เชฟปกติทาร์ตไข่เนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่โยกจะเข้ามาเปิดตลาดทาร์ตไข่พรีเมียมใน ครับ ในประเทศไทยเนี่ยทาร์ตไข่ในประเทศไทยเนี่ยมีแต่ผู้เล่นที่เป็นแมส เราเป็นเจ้าแรกพูดกันเลยก็ได้ ใช่ ถ้าเป็นพาร์ทไข่พรีเมียม ไม่แล้วเขาว่าพรีเมียมจะอธิบายความแตกต่างให้คือก่อนนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อน 2 ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่โยกจะมาเนี่ยทาร์ตไข่ประเทศไทยมีผู้เล่นในตลาดที่ครองตลาดจริงๆแค่2 เบอร์ใหญ่ ครับ ๆซึ่งเราก็พูดกันตรงๆเราก็ทำ analysis เนาะไม่ได้ใช้เนยแท้ทั้งคู่เลยใช้น้ำมันอยู่เลย แล้วก็เป็นฟรอเซนหมดก็คือเป็นแช่แข็ง มาแช่แข็ง ใช่ มา แล้วก็ไปอบหน้าร้านแต่มันเป็นฟรีซอย่างเงี้ยเราก็ ครับ เฮ้ยจริง ๆ เราทาร์ตไข่มันเป็นโปรดักที่ค่อนข้างคอมมอนนะทำไมเราไม่เอามาทำให้มันดีมากขึ้นด้วยกับอย่างของโยกเนี่ยเอกลักษณ์ของเราคือการใช้เนยแท้จากฝรั่งเศสของโยกถ้าใครเคยไปทานที่หน้าร้านเนี่ยเราจะอบใหม่ทุก 22 นาที ไม่มีการฟรอเซน ครับ นะครับคือลูกค้ามั่นใจได้ว่าคุณได้กินสินค้าที่อบสดใหม่จริง ๆ แล้วก็เรื่องของไซส์ impression แล้วกันเราก็เลยทำทาร์ตไข่ที่อาจจะราคาสูงกว่าหน่อยแต่ว่าให้ไซส์ใหญ่เบิ่มก็คือรับรองว่าคุ้มแน่นอนเลย ครับ พอมันมี product differentiation เรามันสร้างความแตกต่างได้เนี่ยโยก็ไปเจาะตลาดของอีกตลาดหนึ่งแล้วกันตลาดของกลุ่มลูกค้าที่เขา appreciate กับเรียกว่าอะไร ingredient ที่ดีกว่า ครับ กับ branding ครั กับ บ marketing ที่เราออก flavor ต่างๆ มาอย่างสร้างสรรค์ให้กับลูกค้า ครับแล้วก็เป็นรสชาติที่มันยกถามแทนของทุกคนครับที่เป็นผู้ประกอบการที่เข้ามานั่งในที่นี้ พอคุณอินบอกว่าไอ้เรื่องของโปรดักต์สำคัญมากเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยไปสู่100 ล้านได้ แล้ว มันไม่ได้ประกอบแค่ product มัน ครับ ก็ประกอบทั้ง 3 มิติแหละครับอย่างที่บอก ครับ คือproduct branding marketing แล้วก็ ครับ operation ด้วย ครับ เพียงแต่ว่า product เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญละกันใน ครับ การทำให้แบรนด์ยืนระยะได้ยาว ค
ครับ ครับ แล้วสำหรับผู้ประกอบการที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับคุณอินถ้าเขาจะมองหาโปรดักที่ใช่ สมมุติเนี่ยวันนี้เขามีโปรดักแล้วแต่เขาพอฟังคุณอินเขาก็อาจจะคิดว่าแล้วโปรดักของฉันทุกวันนี้มันใช่ไหมมันแตกต่างจากตลาดขนาดนั้นไหมเรามีวิธีการหาไอเดียตรงนี้ไหมครับอย่างเช่นไปดูข้อมูลของต่างชาติต่างประเทศว่าเขามีวิธีการทำโปรดักตัวนี้ยังไงหรือว่าเรามองหา มีท่านด้านหน้าใช่ไหมฮะโอเคได้ก็อาจจะตอบแบบนี้ดีกว่าครับคือเวลาทำ Product จริงๆแล้วจะธุรกิจอะไรก็ตามแต่ละอินว่าเวลาที่จะเริ่มทำ Product เนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่เขาชอบพูดกันเนาะก็คือ ครับ ฉันอยากทำอะไรฉันชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแต่เอว่าอาจจะต้องเริ่มจากการตั้งคำถามว่าตลาดต้องการอะไรมากกว่าณตอนนั้นนะฮะหมายความว่าเฮ้ยแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงเหรอว่าตลาดต้องการอะไรจริงๆแอบแชร์ทริคให้เลือกได้แค่จาก2อย่างก็รู้ละ1เปิดomni channel ต่างๆฮะเปิดพวก delivery ครับ แอป ช่อง ต่า ทาง งการขายที่มันหลากหลาย ๆแล้วคุณดูเลยฮะว่า category ที่เขาเอาขึ้นมาเป็นหมวดใหญ่ๆ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ร้านอาหาร ครับ มีอะไรบ้าง อย่างเช่น noodles ก๋วยเตี๋ยวอันดับ1ของประเทศไทยเลย อันดับ2ก็คงไม่พ้นพวก food drink ที่เป็นเครื่องดื่มที่ทุกบ่ายสาวออฟฟิศทุกคนต้องซื้อกินแน่นอนอย่างเงี้ย ครับ พวกนี้แหละจริงๆแล้วเขาก็ซอสจากความต้องการของลูกค้าเหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณไปเล่นสิ่งที่มันอยู่บนแคตตากรีตรงนั้นน่ะสิ่งที่คุณได้แน่นอนเลยคือเบสแปลว่ามีคนที่ ต้องการ แล้วก็มีการซื้อซ้ำบ่อยนะครับแต่เบสพูดกันตรงๆถ้าเราเจาะอีกนิดนึงก็จะมาพร้อมกับความเป็น Red Ocean เนาะ ครับ คู่แข่งก็จะสูงเดี๋ยวเราก็ต้องไปคุยว่าจะเป็นยังไง ครับ อันนี้คือวิธีที่1ลงไปในตลาดใหญ่ วิธีที่2ก็คือ seeking for opportunity ก็คือมองหาโอกาสที่อาจจะมีอยู่แต่ยังไม่ใหญ่ในตลาดประเทศไทยแล้วกัน ครับ ยกตัวอย่างเช่น ก็โยกนี่แหละอีกอันหนึ่ง ครับ โยกทาร์ตไข่เหมือนกัน ถ้าอาจจะไม่ได้มีหมวดทาร์ตไข่ที่เรียกว่าอะไรเป็นหมวดใหญ่นะฮะแต่ว่าจริงๆมันก็อยู่ในหมวดของเบเกอรี่ ครับ ที่ก็เป็นหมวดสำคัญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรามองเราก็มองว่าข้อดีของการที่เราเปิดหมวดใหม่แล้วกันก็คือเรามีคอมเพลเตอร์น้อยเราสามารถเป็น top of mind ได้ง่าย ครับ เมื่อเราทำแบรนด์ให้ลูกค้ารักแล้วติดใจแล้วอะลูกค้าก็จะจำเราได้ง่าย ครับ ข้อยากในการทำก็คือ เราต้องปลุกกระแสให้ขึ้น ต้อง educate ตลาดด้วย ใช่ ให้ควา ทั้ ม งปลุกกระแสทั้ง educate ว่าเราทำอะไรอยู่ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเลือกวิธีที่ 2 ในการทำธุรกิจทำได้เหมือนกัน แต่ให้มั่นใจว่า marketing ต้องแข็ง communication ต้องแข็ง branding ต้องแข็ง ครับ ครับ โอ้เห็นภาพเทคนิคในการบริหารเวลาแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยโฟกัสกับธุรกิจหน่อยครับ ถ้าสมมติว่าเขาอยากโตเขาควรจะทำหลายธุรกิจแบบคุณอินเลยไหมหรือว่าเขาต้องเลือกโฟกัสเลือกเมเนจตรงนี้ยังไงดีครับ อีคิดว่าณจุดเริ่มต้นที่ทุกคนออกตัวครับน่าจะออกตัวเหมือนกันแหละคือมันเริ่มจากเรา ครับ มันเริ่มจากตัวฉันและฉันหรือว่าฉันกับพาร์ทเนอร์ของฉันเนี่ยแต่การที่เราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วการที่เราจะโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราทำสเกลหลักแสนหลักล้านเนี่ยอีคิดว่ามันก็ทำเป็นคนเดียวไหวนะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเคยพูดบ่อยไปละเหมือนไอเฮียร้านโชว์หวย ครับ ทุกอย่างมันอยู่ในมือเราอะ ครับ เรารู้ว่าฉันเก็บของไว้ตรงไหน ฉันเก็บเงินไว้ตรงไหน ฉันบริหารจัดการยังไงให้ทำได้ ครับเป็น the bag ใช่ไหมค เป็ รับ นเดอะแบก ใช่ถูกต้องเลยฮะแต่ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยณวันหนึงถ้าเราอยากจะโตไปเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านนะอีกคิดว่าเดอะแบกคนเดียวอาจจะไม่ไหวมันเลยมีคำว่าโตยังไงให้โตด้วยกันเป็นทีม ครับ เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ นอกจากอย่างที่บอกไปว่าการวางระบบหลังบ้านที่เป็น operation สำคัญมากเนี่ยก็คือการเซตทีม ครับ ขึ้นมาให้แข็งแรงแล้วก็ให้ตรงแล้วก็ให้รองรับกับสเกลธุรกิจของเราอย่างเงี้ยครับ ครับ คือถ้าเรามี ambitious แหละว่าภายใน 3 ปี 5 ปี ฉันอยากจะโตไปที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย ครับ เราอาจจะต้องไปดูว่าคำว่าเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะต้องใช้ทีมจริง ๆ เราไซส์เป็นยังไง ครับ ต้องมีแผนกไหนบ้างบางทีแบบบางคนแบบลืมไปยังทำ HR เองอยู่เลย อ๋อ ยังโทรหาพนักงานรับโทรศัพท์กันอยู่เลยจริงๆ ครับ ฉันต้องมีแผนกไหนบ้างในการที่จะมาเป็นมือซ้ายมือขวา แล้วก็ช่วยให้ฉันเติบโตได้มากขึ้นเนี่ยครับโอเค เห็นแล้วนะครับว่าการ ประมาณหนึ่ง ครับ เหมาะสมกับเราคู่ควรกัน ครับ คู่ควรกัน แต่ณวันหนึ่งเนี่ยที่อินเริ่มรีคูดพี่ๆพนักงานหรือว่าแบบพี่ๆ C level ที่เก่งขึ้นเงินเดือนหลักแสนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาช่วยกับเราอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเจอก็คือเขาสนใจเรื่อง well-being มากบริษัทไม่สวยโลเคชั่นไม่ได้เขาไม่มานะ
อุ๊ยจริงเหรอโลเคชั่นบริษัทมีผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ มีผลมากมากอย่างยิ่งเหมือนกันครับ เอาแค่ว่าอย่างของบริษัทอินเนี่ยเราบอกกันเลยของอินอยู่ตรงเจริญนครใช่ไหมครับ ครับ ออฟจาก CBD แค่2 นาที สาทรออกมาจากนครแค่2 นาที เป็นแฟกเตอร์เยอะมากที่หลายคนบอกว่าไม่อยากมาไม่อยากข้ามสะพาน โอ้โห จริงเหมือนกันครับก็คือจะบอกว่านี่กำลังจะย้ายบริษัทเข้าสาทรเหมือนกันตอนกลางปีครับ อ๋อก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนโลเคชั่นเลย ใช่เปลี่ยนโลเคชันแล้วก็สวัสดิการเนี่ยที่เมื่อก่อนเราก็ดึงสวัสดิการของแบบกรุ๊ปใหญ่เอามาใช้เป็นแบบอย่างเหมือนกันแล้วนะไม่พอเดี๋ยวนี้ก็ต้องเพิ่มเหมือนกันอย่างเช่นแบบสิทธิวันเกิดเค้กวันเกิดฟรีสิทธิ์ลาสิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราต้องอัดเหมือนกันให้สร้างแรงจูงใจให้เขามาแล้วก็อยู่กับเราเหมือนกันก็เป็นอะไรที่เราต้องพัฒนาเรื่อง product แล้วก็ service เนี่ยครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บริหารเองอ่ะเราจะก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะเรามีทีมอย่างนี้ตอนนี้มี140 คนใช่ไหมครับ ครับ สิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือ เราต้องคอยแชร์วิชั่น อ๋อ เราต้องพูดคุยกัน เราต้องคุยว่าเราจะโตไปทางไหน เพราะว่าไม่มีใครอยากมาทำงานกับเราแล้วอยู่ที่เดิม ครับ ถูกไหมฮะ เขาต้องเห็นอนาคตตัวเอง ถูกต้องแปลว่าเราต้องวางแผนการเติบโตให้เขา ถ้าเราจะวางแผนการเติบโตให้เขาธุรกิจเราต้องโต ครับ ไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแชร์เราของอินเนี่ยก็จะมีการประชุมทาวน์ฮอลล์ทุกเดือนเลย ครับ แชร์ 1 year plan 3 year plan 5 year plan ต่างๆเทคนิคในการเติบโตของบ้านเราต่อไปจะเป็นยังไงแล้วเขาถ้าอยู่กับเราต่อไปจะเป็นยังไง อย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยที่เคยมาจอยกับอินเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มจากเป็นเซอร์วิส ครับ ทำเซอร์วิสอยู่หน้าร้าน ครับ แล้วก็มีโอกาสเติบโตไปเป็นแคชเชียร์ อืม ไปเป็นรองผู้จัดการไปเป็นผู้จัดการ จนณวันนี้เป็น Area Manager ของแบรนด์นี้ละ ว้าวภายในระยะเวลา5 ปีอะเหรอครับ ใช่ใช่อย่างเงี้ยก็เขาก็อยู่เพราะเขาเติบโต แต่เดียวกันถ้าบริษัทเราไม่เติบโตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำถามว่าแล้วเขาจะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆไหมนะ ขอโทษนะครับผมขอแทรกนิดนึงโอเคเมื่อกี้เห็นว่าที่เขาโตได้เพราะ1บริษัทเติบโต สองก็ตัวเขาเองด้วย ใช่ที่ ที่ มี มี ผ่านเขา performance จริงมองเห็นอะไรในตัวเขาอะครับ ไม่ใช่อิน แต่เราต้องเซตระบบในการ career path 1 คือ career path 2 คือเราต้องอย่างที่บอกไปว่าเราจะไม่เป็นเฮียโชว์หวยถ้าเราจะโตเนี่ย ครับ แล้วเขาว่าที่เมื่อกี้เราบอกว่าเฮ้ยอยากโตไป100 ล้านพันล้านเนี่ยคุณรู้หรือยังว่าต้องมีแผนกอะไรบ้าง คุณรู้ยังว่ามันต้องมีแผนธุรกิจอะไรบ้างแล้วกลับมาตอบคำถามเมื่อกี้ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเขาสามารถเติบโตกับเราได้ ครับ ตอนที่เราไปเซตแผนก HR เนี่ยจริงๆเราก็ต้องไปเซตเรื่องของKPI ในการตัดสินขึ้นตำแหน่งด้วย ทุกอย่างต้องไม่ใช่อิน ทุกอย่างต้องไม่ใช่ผู้บริหาร ทุกอย่างต้องเป็นกฎระเบียบและตัวเลข ครับ ใช่ ไม่ใช่ว่าพี่ชอบน้องจังเลย น้องทำงานดีมากพี่โปรโมทไม่ได้ ครับ อย่างนี้ก็จะเกิดความไม่แฟร์ขึ้นในบริษัทเนี่ยครับ ขอขยายความเรื่องคนต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าได้ฟังจากคุณอินมาคุณอินบอกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ธุรกิจเราสเกลนอกจากเรื่องของการคอลแลบอย่างเดียวเนี่ย ครับ เรื่องคนเมื่อกี้คุณอินพูดถึงสวัสดิการต่างๆผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ครับมีคำถามขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า สวัสดิการไหนให้ไปแล้วเหมาะสม สวัสดิการไหนถ้าให้ไปแล้วจะเยอะไป คนทำงานจะไม่เกรงใจเรา รู้สึกว่าอะไรเราก็ยอมเขาตลอด มันก็ต้องมีสแตนดาร์ดแหละครับ ครับ จริงๆง่ายที่สุดก็คือเข้าเว็บหางาน จริงๆแล้วก็ลองดูว่าบริษัทที่โมเดิร์นตอนเนี้ยเขาให้อะไรกันบ้าง ครับ แล้วเราก็เลือกสิ่งที่คิดว่าเราไหว ครับ เหมาะกับเราแล้วกันเพราะว่าทุกอย่างเป็นเงินเนาะ ครับ ถูกไหมฮะทุกอย่างมันเป็น expense ของบริษัทนะแล้วก็ต้องดูว่าณวันเนี้ย expense ของบริษัทเราไหวแค่ไหน ครับ มันก็คงต้องกลับไปดูที่structure ไปดูที่ P&L อีกทีหนึ่งเนี่ยว่ามันเป็นยังไงมันไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของสวัสดิการเนี่ยแล้วเราก็ต้องเวิร์กบนตัวเลขนั้นนะครับ โอเคก็ต้องไป ก็ทำให้แบรนด์อาจจะเล่าหลังบ้านนิดนึงเนาะแต่มันก็ทำให้แบรนด์เรามี storytelling ที่มากขึ้น แล้วก็มีแบรนด์ equity ที่ดีขึ้นด้วยครับ ครับ โอ้ด้วยความที่โอเค ผมอาจจะมีประสบการณ์ในการได้คุยกับนักธุรกิจหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านมาคงเห็นหนึ่งสิ่งที่คุณอินมีแล้วก็มักจะพูดย้ำเสมอเหมือนกัน พอเราดูเรื่องของ storytelling เนี่ยเราจะเห็นจุดยืนของการที่พาคนไทยโตไปด้วยกัน ผมอยากรู้ว่านี่คือ core value ที่นักธุรกิจรุ่นใหม่ ควรจะต้องมีด้วยไหมครับ หมายถึงว่าการทำอะไรที่มันเป็นบวกต่อสังคม เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยคนรุ่นใหม่อะไรที่มันสร้างผลกระทบเชิงลบกับสังคมเนี่ยเขาจะเริ่มไม่โอเคแล้ว อันนี้เป็นหนึ่งใน core value หลักด้วยไหมครับ เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาแล้วกันอีคิดว่าปัจจุบันมันคงเอาตัวเองคนเดียวไม่ได้ ครับ ใช่ไหมฮะมันก็คงต้องทำอะไรที่เกิดประโยชน์กับ
คนอื่นบ้างเกิด ครับ ประโยชน์กับสังคมบ้างทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ยอิงคิดว่าการที่เรา elevate แบรนด์ขึ้นมาหรือว่า elevate แบรนด์ไทยขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นยกแผงเลยนะอย่างตอนที่อินทำถาดไข่ยกตัวอย่างเหมือนเดิมจะบอกว่าการที่เราทำแบรนด์เราขึ้นเนี่ยมีใน1 ปีเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับแพลตฟอร์มมีคนเปิดแบรนด์ถาดไข่อีกประมาณ100 แบรนด์จากที่ไม่เคยมีใครเปิดเลย ครับ อีก100 แบรนด์ ครับ สิ่งที่จะบอกคืออยู่อย่าไปเครียดหรือว่าอย่าไปแบบอุ้ยตายแล้วฉันจะมีคอมเพลเตอร์ขึ้นแล้วจะทำยังไง คู่แข่งเยอะ เราเปิดใจให้กว้างไว้จะบอกข้อดีว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันเนี่ยคนยิ่งเล่นเยอะในหมดนั้นน่ะยิ่งดี เพราะว่า keyword search มันขึ้น อ๋อ ใช่ มันกลายเป็น top of mind มันกลายเป็น category ที่เหมือนกับเป็น reminder ที่ให้คนเห็นมากขึ้น สิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงให้แบรนดิ้งของเราชัดทำยังไงให้คนเขาจำเราได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับ ก็คืออย่างน้อยคีย์เวิร์ดเสิร์ชขึ้นเสิร์ชเข้าไปแล้วที่หนึ่งะ ขอให้มีเราอยู่ในนั้นด้วย โอเคอุ๊ย ใช่ ผมชอบคำนี้มากเลยอ่ะพอพูดถึงเรื่องของการคอลแลบใช่ไหมครับ เรื่องคนนี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย เป็นปกติหรือว่าเป็นปกติ เป็นสิ่งที่entrepreneur น่าจะเลือกกันมาแล้วแหละเนาะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ครับ อย่าไปพูดกับพนักงานเลยนะว่าพี่เหนื่อยแค่ไหนรู้ไหม เขากินเงินเดือน คุณกินปันผล โอ้ พูด คำ ไม่ ต้อง ได้ ห้าม ใช่ครับต้องห้ามเลยเคยเห็นแบบเนี่ยพี่อดหลับอดนอน เธอเนี่ย10 โมงเช้า1 ทุ่มต่อบัตรถูกต้องแล้วค่ะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเลือกแล้วที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมฮะ ครับ เขาเลือกที่จะเป็นพนักงานประจำไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่เรา ครับ ต้องเข้าใจเนเจอร์ด้วยของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย อืมโอ้โห จริงๆ mindset ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ผมเชื่อว่ามันทำกันได้ขอให้นอนหลับคืนนี้ก็ได้ ครับ ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรที่ ครับ แน่ชัดเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนที่เคยทำมาแล้วกันก็ย้ำอีกครั้งก็คือเรื่องของความเป็น specialty หรือว่าเรื่องของการที่เราเก่งในสิ่งที่เราทำจริงๆนะครับที่ว่านี่สำคัญ ครับ มันช่วยให้องค์กรเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเร็ว ถ้าคุณ ครับ จำเป็นต้อง scale ธุรกิจ เปิดสาขาเพิ่ม คุณก็สามารถ apply product ของคุณไปได้ไว ครับ เรื่องของ inventory เรื่องของ stock หลังบ้าน ก็ไม่ต้องผูกสูตรกันทีเหลือ stock กันที400-500 รายการ ครับ รายการมันก็น้อยลง กำลังคนที่เราใช้ก็น้อยลงเหมือนกัน มันก็เป็นอะไรที่อีคิดว่ามันเหมาะกับปี 2026 นี้แล้วกันครับ ก็คือทำตัวเบา แล้วก็ทำตัวให้เป็นลูกศร สามารถพุ่งไปได้ไวเมื่อมีโอกาสมาอย่างเงี้ยครับ โอ้โหคมกริบมาก ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหม เป็นลูกศรเห็นภาพดีครับ เห็นภาพดีไม่ต้องจำอะไรเยอะเลยครับทำตัวให้เบาเอาไว้ก็เป็นลูกศรที่พร้อมพุ่ง ใช่มัน ซึ่ง เป็น ลูกศรเนี่ย ครั กา บ รจะพุ่งไปได้ ต้องถูกเล็งมาก่อนที่คุณอินบอกว่ามันมีการวางแผนหลังบ้านมาทั้งหมดแล้ว ใช่ทีนี้ทุกลูกศรเนี่ยก็ขอให้พุ่งไปให้ถึงกลุ่มลูกค้าเราที่ชัดเจน ครับ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่าลืมดูเรื่องของเบสด้วยว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยกลุ่มลูกค้าโตเขาใหญ่พอไหมไม่ ครั ใช่ บ โอ้ธุรกิจฉันเจ๋งมากเลยแต่แบบมีคนที่จะใช้สิ่งนี้แค่ สมมติเราขายลำโพงตัวละ3 ล้าน ครับ คิดว่าจะมีสักกี่คนซื้อได้เนี่ย โอ้โห ถูกไหมฮะ นับนิ้วได้เลยครับ ถูกต้องก็แปลว่าคุณต้องเป็น expertise จริงๆ ถูกไหมฮะ ครับ แล้วแต่ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่อยู่ใน daily life อยู่ใน everyday life มากขึ้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะใหญ่หน่อย อีกทีหนึ่งที่แอบแชร์ทริคไว้ให้ก็ได้ครับ อันนี้ใช้ส่วนตัวเลยก็คือ ว้าว ดูเรื่องของ repurchase rate อันนี้สำคัญ ครับ ยกตัวอย่างเช่นแคทบางแคทเนี่ยใหญ่มาก อย่างเช่นแคทขนมหวานเนี่ยครับ ครับ เป็นแคตตาล็อกที่ก็เป็นท็อป 10 เหมือนกัน แต่ว่า repurchase แค่ 0.1%เองนะ ดูว่าเขาซื้ออะไรซ้ำบ่อย 0.1 ครับ ใช่ก็คือหมายความว่าคนซื้อ 10 คนกลับมาแค่ 1 คน ไม่ได้บอกว่า Product ไม่ดีนะฮะ แต่ว่าเป็น nature เพราะว่าคน treat dessert as a fashion ถ้าเกิดแปลว่าอะไรเราแก้เพนพอยต์ด้วยการสร้าง S curve ใหม่ๆถูกไหม ครับ ด้วยการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆที่มัน excite คนแล้วก็ดรอคนเหมือนร้านเสื้อผ้าเลยเหมือนร้านเสื้อผ้าอย่างเช่นซาร่าที่เราเข้าไปเนี่ยถ้าเขาขายคอลเลคชันเดียว ยาว 3 ปี ใครจะไปซื้อ ครับ เขาก็ต้องออกซีซั่นใหม่ๆตลอด เขาก็ต้องออกสเปเชียลโปรเจกต์ตลอด จริงๆแล้ววิธีการทำธุรกิจอื่นๆก็เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าของข่าวอ่ะก็จะเป็นอีกเกมหนึ่ง ก็จะเป็นเกมที่ว่าทำรสชาติให้ถึงแน่นอนแหละทุกธุรกิจต้องทำรสชาติให้ถึง แล้วก็ในเรื่องของแบรนดิ้งให้ชัดเจนเนี่ยครับ จริงๆก็ถ้ามีโอกาสจะเจาะลึกกันมากกว่านี้ว่าแต่ละเนเจอร์ของธุรกิจมันก็มีวิธีทำที่แตกต่างกันนะครับ น่าเสียดายโอ้โหโลกปีนี้มันดุเดือดมากเลยอ่ะไหนจะเรื่องของ AI ในจะเรื่องของเทรนด์การตลาด
ใหม่ๆเขาปรับตัวไม่ทัน หรือว่าเขามีความแบบเครียดสูงมาก คุณอินอยากแชร์อะไรที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาไหมครับ สู้ๆ สู้ๆเราคงต้องยอมรับว่าโลกมันไวจริงๆอีเองยังรู้สึกว่าเราต้องวิ่งตลอดเวลาเหมือนกันครับมีอะไร ครับ อัปเดตเทรนด์กันได้ไม่ใช่ทุกวันนะทั้งวันก็เป็นอะไรที่เราคิดว่าเราต้องเป็นถ้าเราจะเป็นเทรนด์ follower เราก็ต้องเป็นเทรนด์ follower ที่ไว ครับ ถ้าเราจะเป็นเทรนด์เซตเตอร์ก็ต้องมั่นใจว่าคุณเป็นท็อป 3 ให้ได้ในการทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้กำลังใจครับมันไม่ง่ายแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกนะ แล้วก็มันไม่มีใครที่หลังบ้านไม่มีปัญหาละกัน อย่าง ครับ เองที่มานั่งอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ เจ็บมาเยอะ เจ็บมาหลายเยอะ ครับ นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เองต่อให้บริษัทพอจะเริ่มโตได้บ้างอย่างเงี้ยก็ใช่ว่าเราจะแข็งแรงนะมันก็มีอะไรที่เราต้องปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆก็รับฟังฟีดแบ็กแล้วก็อย่าหยุดนิ่งนะครับคือถ้าหยุดนิ่งเองถ้าหยุดนิ่งมันเท่ากับถอยหลังนะครับ ปัจจุบันคือทุกคนก็ต้อง move ไปข้างหน้า แล้วก็หาทางหาตัวตนหา top of mind ของตัวเองให้เจออย่างเงี้ยครับแล้วก็นำสิ่งนั้นนำเสนอให้กับลูกค้าให้ชัดเจนแล้วก็ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้แบรนด์หนึ่งอยู่ได้แล้วก็ยืนระยะได้ยาวมากขึ้นครับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับคุณอิน ถ้าจำอะไรไม่ได้ครับจำแค่นิยามก็ได้ครับว่าพรีเมียมคือการที่เราใส่ใจให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด แล้วก็การคอลแลบเนี่ยเป็นเรื่องของการแต่งงานทางธุรกิจ ลองนึกภาพดูว่าเราต้องการให้เรามีแบรนด์เลเวอร์หรือว่าเราต้องการให้แบรนด์ของเราเนี่ยเติมเต็มช่องว่างอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอินมากๆ ถือว่าเป็นเซสชั่นที่มีประโยชน์มาก มีประโยชน์ไหมครับทุกคนถ้ามีประโยชน์เนี่ยขอเสียงปรบมือดังๆ ก็ขออนุญาตฝากแบรนด์นะครับก็ที่เมื่อกี้เกรินไปตอนต้นนะครับมีโยกทาร์ตไข่นะค ครั รับบ จริง ๆ แล้วเดี๋ยวมีนาคมนี้เรากำลังจะเข้าสู่เบเกอร์เต็มรูปแบบแล้ว ไม่ได้มีแค่ทาร์ตไข่แล้ว ว้าว เราจะมีลายขนมอบอื่นๆ ที่เป็น meal replacement ให้ลูกค้าได้ด้วย มีครัวซองแฮมชีสมีอะไรต่างๆ ที่สามารถเข้ามากินในมื้อแทนมื้ออาหารได้ด้วย แล้วก็เราจะเริ่มเสิร์ฟ tea experience แล้วเราจะมีบาร์ชาที่เอาเรื่องของภูมิปัญญาจีน เข้ามา elevate เหมือนกัน ครับ เราจะเปิดตัวครับผมแล้วก็ปีนี้ก็ในของพอร์ตของ The Holiday Group ก็กำลังจะออกอีก 2 แบรนด์ร้านอาหารเหมือนกัน ก็ Q3 ก็จะเป็นแบรนด์ขนมหวานอีก 1 แบรนด์แล้วก็ Q4 ก็จะเป็นแบรนด์ของข้าวอีก 1 แบรนด์ครับก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ โอ้โหส่งฉายากับ